สวัสดีครับในท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ที่ซึ่งคลื่นแห่งข้อมูลข่าวสารความคาดหวังและความกดดันถาโถมเข้าใส่จิตใจเราไม่หยุดหย่อนแต่ท่านทราบหรือไม่ว่าภายในตัวเราทุกคนนั้นมีแผนที่ซ่อนอยู่เป็นเครื่องมืออันล้ำค่าที่จะนำทางไปสู่ความสงบธรรมะนั้นชื่อว่าโพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์แปลตรงตัวว่าองค์แห่งการตรัสรู้หรือองค์ประกอบที่จะนำพาจิตไปสู่การตื่นรู้ความเบิกบานอย่างสมบูรณ์คำว่าตรัสรู้อาจฟังดูยิ่งใหญ่และห่างไกลแต่แท้จริงแล้วโพชฌงค์เจ็ดคือกระบวนการพัฒนาจิตใจอย่างเป็นลำดับขั้นเป็นเหมือนการค่อยๆปลูกต้นไม้แห่งปัญญาให้เติบใหญ่ขึ้นในใจของเราจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆสู่รากที่มั่นคงลำต้นที่แข็งแรงกิ่งก้านที่แผ่ไพศาลจนกระทั่งผลิดอกออกผลแห่งความสงบสุขในที่สุดโพชฌงค์เจ็ดจึงไม่ได้เป็นเพียงหลักธรรมที่ต้องท่องจำแต่เป็นเสมือนเสาหลักค้ำจุนจิตใจในยามที่เราเผชิญกับพายุอารมณ์เป็นแสงสว่างที่ส่องให้เราเห็นทางในยามที่จิตมืดมนและเป็นกระบวนการที่ค่อยๆขัดเกลาจิตใจที่หยาบกระด้างให้ละเอียดอ่อนและส่งพลังแต่คำถามสำคัญคือทำไมเราจึงต้องฝึกฝนจิตใจเพราะชีวิตที่เราดำเนินอยู่ทุกวันนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของจิตเป็นสำคัญจิตที่ขุ่นมัวฟุ้งซ่านและเต็มไปด้วยกิเลสเครื่องเศร้าหมองย่อมนำพาชีวิตไปสู่ความทุกข์ความสับสนและการตัดสินใจที่ผิดพลาดเปรียบดั่งคนขับรถที่มึนเมาย่อมไม่อาจนำรถไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยการฝึกฝนจิตใจตามแนวทางของโพชฌงค์เจ็ดก็คือการสร้างสติและปัญญาเพื่อให้เขามีความตื่นตัวควบคุมพวงมาลัยได้อย่างมั่นคงมองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจนและสามารถนำพาชีวิตไปสู่ความเบิกบานโปร่งเบาเป็นอิสระจากอำนาจของกิเลสที่คอยฉุดรั้งท้ายที่สุดเป้าหมายสูงสุดของโพชฌงค์เจ็ดคือการปลุกหัวใจให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลในความไม่รู้หรืออวิชชาตื่นจากความฝันร้ายแห่งความฟุ้งซ่านความวิตกกังวลและความทุกข์นานับประการที่บีบคั้นเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันและนี่คือธรรมะที่เป็นสากลไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในหมู่ของนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมในป่าเขาแต่เป็นเครื่องมือสำหรับคนธรรมดาทั่วไปเช่นเราทุกคนไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจพนักงานออฟฟิศศิลปินหรือผู้ปกครองเราทุกคนต่างก็มีจิตใจที่ต้องดูแลและเราทุกคนก็สามารถนำหลักโพชฌงค์เจ็ดมาเป็นคู่มือในการยกระดับคุณภาพชีวิตและจิตใจเพื่อค้นพบความสงบสุขอันประณีตที่ซ่อนอยู่ภายในตนเองเราจะพบว่าโพชฌงค์ทั้ง7ประการจะเกิดขึ้นเรียงร้อยต่อกันอย่างเป็นธรรมชาติเกื้อกูลซึ่งกันและกันดังลูกโซ่ทองคำที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างแยกไม่ออก 1. สติสัมโพชฌงค์ความระลึกได้รู้เท่าทันซึ่งเป็นประตูบานแรกสู่ความตื่นรู้องค์ธรรมข้อแรกและเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดหากเปรียบการปฏิบัติธรรมเป็นดั่งการสร้างปราสาทสติก็คือฐานรากที่แข็งแรงที่สุดหากเปรียบเป็นต้นไม้ใหญ่สติก็คือรากแก้วที่ยังลึกลงไปในดินคอยดูดซับอาหารและยึดเหนี่ยวลำต้นให้ตั้งตรงสติคือความระลึกได้คือการตื่นตัวอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงเป็นสภาวะที่จิตไม่ล่องลอยไปในอดีตที่ผ่านไปแล้วและไม่ฟุ้งซ่านไปในอนาคตที่ยังไม่มาถึงสติทำหน้าที่เหมือนผู้เฝ้าประตูเมืองที่ยืนตระหง่านอยู่ณทวารทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจคอยเฝ้าดูว่ามีสิ่งใดผ่านเข้าออกโดยไม่ตัดสินไม่ปรุงแต่งไม่ผลักไสและไม่ยึดติดเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นสติจะทำหน้าที่เพียงแค่รู้ว่า
ความโกรธกำลังปรากฏขึ้นในใจ ไม่ใช่การเข้าไปเป็นผู้โกรธเสียเอง เมื่อมีความสุขเกิดขึ้น สติก็จะรู้ว่าความสุขกำลังปรากฏ แต่ก็ไม่หลงระเริงไปกับมัน เพราะรู้ว่ามันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นและต้องดับไป สติจึงเป็นรากฐานที่ทำให้องค์ธรรมข้ออื่นๆ สามารถเกิดขึ้นและเจริญงอกงามต่อไปได้สำหรับการเริ่มต้นฝึกสติที่เรียบง่ายและพรสวรรค์ที่สุด คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ หรืออานาปานสติ เพียงแค่รับรู้ลมหายใจที่เข้าและออกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องควบคุมบังคับ แค่ตามรู้ไปอย่างสบายๆทุกครั้งที่จิตแวบไปคิดเรื่องอื่น ก็ค่อยๆดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างนุ่มนวลนี่คือการฝึกให้จิตคุ้นเคยกับการอยู่ในบ้านแห่งปัจจุบัน นอกจากนี้เราสามารถฝึกสติได้ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง นอน การรับประทานอาหาร การทำงาน หรือการพูดคุย เพียงแค่เรานำความรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับการกระทำนั้นๆอย่างเต็มร้อย ใช้ชีวิตอย่างมีสติ เฝ้าสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปตามความเป็นจริง ดั่งการเฝ้าดูละครฉากหนึ่ง โดยที่เราเป็นเพียงผู้ชมไม่ใช่นักแสดง สติสัมโพชฌงค์เปรียบเสมือนแสงสว่างที่จุดขึ้นภายในจิตใจ ในที่ใดมีสติ ในที่นั้นความหลงและความมืดบอดจะตั้งอยู่ไม่ได้ มันคือรากฐานของต้นไม้ใหญ่แห่งการตรัสรู้ที่หากขาดไปแล้ว แม้จะพยายามรดน้ำพรวนดินเพียงใด ต้นไม้นั้นก็ไม่อาจเติบโตได้อย่างยั่งยืน 2. ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์การพิจารณาธรรมอย่างแยบคาย ต่อเนื่องจากพื้นฐานแห่งสติ เมื่อเรามีแสงสว่างแล้ว องค์ธรรมลำดับถัดมาคือ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์คือการใช้แสงสว่างนั้นส่องดูสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ธรรมวิจัยไม่ใช่การคิดฟุ้งซ่านหรือการวิเคราะห์ด้วยตรรกะเพียงอย่างเดียว แต่คือปัญญาที่สืบสวนและแยกแยะสภาวธรรมที่ปรากฏ ว่าสิ่งใดเป็นกุศลคือสิ่งที่ดีงาม และสิ่งใดเป็นอกุศลคือสิ่งที่เศร้าหมอง เมื่อความโกรธเกิดขึ้น สติทำหน้าที่รู้ แต่ธรรมวิจัยจะทำหน้าที่พิจารณาเห็นโทษของความโกรธที่แผดเผาจิตใจ เห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิดขึ้น และเห็นว่าโดยเนื้อแท้แล้ว มันเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง การพิจารณาเช่นนี้จะนำไปสู่สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้อง วิธีการฝึกธรรมวิจัยในชีวิตจริง คือการหมั่นพิจารณาไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง ได้แก่ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา เมื่อเจอกับคำชื่นชม สติจะรู้ ธรรมวิจัยจะพิจารณาว่าคำชมนี้ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็หายไป การยึดติดกับมันนำมาซึ่งความคาดหวังและเป็นทุกข์ในภายหลัง เมื่อเจอกับความสูญเสีย สติจะรู้ ธรรมวิจัยจะพิจารณาว่านี่คือธรรมดาของโลก ทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจัง การพิจารณาเช่นนี้บ่อยๆ จะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นในใจลงได้ หากสติคือแสงสว่าง ธรรมวิจัยก็เปรียบเสมือนดวงตาแห่งปัญญา ที่ใช้แสงนั้นมองเห็นเส้นทางได้อย่างชัดเจน และเป็นแผนที่นำทางที่บอกเราว่าควรจะเดินไปในทิศทางใด และควรหลีกเลี่ยงเส้นทางใด เพื่อให้การเดินทางบนเส้นทางแห่งการปฏิบัตินี้ก้าวหน้าไปอย่างถูกต้อง และไม่หลงทาง 3. วิริยะสัมโพชฌงค์ความเพียรที่ไม่ถอยหลัง และเมื่อเรามีแผนที่พร้อมดวงตาที่มองเห็นชัดเจนแล้ว สิ่งที่ต้องตามมาคือ วิริยะสัมโพชฌงค์คือพลังแห่งความเพียรที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า วิริยะในทางธรรม
ไม่ใช่ความพยายามแบบแข็งกร้าวหรือตึงเครียด แต่เป็นความเพียรที่สม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อ เหมือนน้ำที่หยดลงบนหินทุกวัน แม้วันละหยด แต่ในที่สุดก็สามารถทำให้หินทะลุได้ ความเพียรที่ถูกต้องนี้ ประกอบด้วยสัมมัปปทานสี่คือ 1. สังวรประทาน เพียรระวังอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น 2. ปหานประทาน เพียรละอกุศลธรรมที่เกิดแล้วให้หมดสิ้นไป 3. ภาวนาประทาน เพียรสร้างกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น 4. อนุรักษณาประทาน เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วให้ตั้งมั่นและเจริญงอกงาม ในการฝึกความเพียรนี้ พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้เหมือนการดีดพิณ3 สาย หากขึงสายตึงเกินไป เสียงก็จะแหลมขาดบาดหูและสายอาจขาดได้ หากขึงสายหย่อนเกินไป เสียงก็จะบอดไม่ไพเราะ ต้องขึงให้พอดีจึงจะเกิดเสียงที่ไพเราะกังวานฉันใด การปฏิบัติก็ต้องมีความเพียรที่พอดี ไม่หักโหมจนเกิดความเครียด และไม่หย่อนยานจนเกิดความเกียจคร้านฉันนั้น ให้เราเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ในแต่ละวัน เช่น ตั้งใจจะเจริญสติให้ได้ 5 นาที หรือตั้งใจจะพิจารณาอารมณ์ของตนเองวันละครั้ง เมื่อทำสำเร็จก็จะเป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไป หากธรรมวิจัยคือแผนที่ วิริยะก็คือพลังขาที่ทำให้เราสามารถก้าวเดินขึ้นสู่ยอดเขาแห่งการตรัสรู้ได้จริง มันคือแรงผลักดันที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คือความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความอ่อนแอภายในใจตนเอง หากปราศจากวิริยะแล้ว แม้จะมีแผนที่ดีเลิศเพียงใด เราก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้น 4. ปีติสัมโพชฌงค์ ความอิ่มเอิบในธรรม เมื่อสติ ธรรมวิจยะ และวิริยะทำงานประสานกันอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่งดงามอย่างหนึ่งจะปรากฏขึ้น นั่นคือ ปีติสัมโพชฌงค์ คือความอิ่มเอมใจ ความสุขซาบซ่านที่เกิดขึ้นภายใน ปีตินี้ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการเสพวัตถุ หรือการได้รับคำชม แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบ ความดีงาม และความก้าวหน้าในการปฏิบัติ เป็นความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกเลย ในทางธรรม ปีติแบ่งออกเป็น 5 ระดับ ตั้งแต่เบาไปหาหนัก 1. ขุททกาปีติ ปีติเล็กน้อยทำให้ขนลุกชันน้ำตาไหล 2. คณิกาปีติ ปีติชั่วขณะ เกิดขึ้นเหมือนฟ้าแลบแปรปราบ 3. โอกันติกาปีติ ปีติเป็นพักๆ เกิดซัดสาดมาเป็นระลอกคลื่น 4. อุเพงคาปีติ ปีติที่ทำให้ตัวลอย ตัวเบาโหวง 5. ภารณาปีติ ปีติที่แผ่ซ่านไปทั่วสัพพางกาย เหมือนฟองน้ำที่อิ่มด้วยน้ำ เย็นสบายและสงบอย่างยิ่ง แม้เราไม่สามารถบังคับให้ปีติเกิดขึ้นได้โดยตรง แต่เราสามารถสร้างเหตุให้มันเกิดขึ้นได้ ด้วยการทำความดี รักษาศีล เจริญสติในปัจจุบัน และชื่นชมในความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆของตนเอง เมื่อจิตปราศจากนิวรณ์และตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม ปีติก็จะผลิบานขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ปีติจึงเปรียบเสมือนโอเอซิสหรือน้ำพุเย็นที่ปรากฏขึ้นกลางทะเลทรายแห่งการปฏิบัติ มันช่วยชโลมใจให้ชุ่มชื้น เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติรู้ว่าตนเองมาถูกทางแล้ว และมีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่ต้องอาศัยความเพียรและความอดทนนี้ 5. ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ความสงบระงับกายใจ หลังจากความอิ่มเอิบใจในระดับปีติเริ่มคลี่คลายลงแล้ว สภาวะที่ประณีตกว่าจะเข้ามาแทนที่ นั่นคือ
ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อันหมายถึงความสงบระงับความผ่อนคลายอย่างล้ำลึกทั้งทางกายและทางใจแบ่งเป็นกายปัสสัทธิความสงบระงับทางกายร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายปลอดโปร่งไม่มีความตึงเครียดหรือความกระสับกระส่ายหลงเหลืออยู่เลยจิตตปัสสัทธิความสงบเย็นทางจิตจิตจะสงบเย็นไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความเร่าร้อนจากกิเลสเป็นความสงบที่ประณีตและลึกซึ้งปัสสัทธิเป็นผลโดยตรงจากปีติเปรียบเหมือนคนที่เดินทางมาเหนื่อยๆเมื่อได้ดื่มน้ำเย็นจนหายกระหายแล้วเขาก็จะนั่งพักใต้ร่มไม้อย่างสงบและผ่อนคลายในชีวิตประจำวันเมื่อเราสามารถจัดการกับความกังวลใจได้ด้วยสติและปัญญาเราจะรู้สึกถึงความโล่งอกและความสงบเย็นที่เข้ามาแทนที่ปัสสัทธิทำหน้าที่เป็นสะพานที่เชื่อมจากความตื่นตัวของปีติไปสู่ความตั้งมั่นของสมาธิมันช่วยปรับสภาพจิตให้เรียบสงบและนิ่งพอที่จะรวมตัวกันเป็นหนึ่งได้ความกระวนกระวายใจและความฟุ้งซ่านซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญของสมาธิจะถูกระงับไปด้วยพลังของปัสสัทธิ 6. สมาธิสัมโพชฌงค์ใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวจากสภาวะที่สงบระงับนี้เองจิตจะเข้าสู่สมาธิสัมโพชฌงค์หรือจุดศูนย์กลางแห่งความนิ่งได้โดยง่ายสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตเป็นสภาวะที่จิตแน่วแน่อยู่กับอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่องไม่วอกแวกไม่ซัดสายไปตามสิ่งเร้าภายนอกหรือความคิดภายในจิตที่มีสมาธิเปรียบเสมือนยอดเขาที่ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อแรงลมพายุหรือเหมือนเสาหินที่ปักลึกลงในดินที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ง่ายๆไม่ว่าจะมีสุขหรือทุกข์เข้ามากระทบจิตก็จะตั้งมั่นรับรู้แต่ไม่เอ็นเอียงไปตามอารมณ์นั้นๆสมาธิเป็นผลรวมขององค์ธรรมข้อก่อนๆที่ได้รับการบ่มเพาะมาเป็นอย่างดีการเจริญสติอย่างต่อเนื่องการปล่อยวางอารมณ์ฟุ้งซ่านและการใช้ความสุขสงบจากปีติและปัสสัทธิเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจะทำให้จิตค่อยๆรวมตัวและตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ในที่สุดสมาธิคือฐานทัพอันแข็งแกร่งของปัญญาจิตที่ปราศจากสมาธิจะกระจัดกระจายเหมือนแสงเทียนที่ริบหรี่ในสายลมไม่อาจส่องเห็นอะไรได้ชัดเจนแต่จิตที่เป็นสมาธิจะทรงพลังเหมือนลำแสงเลเซอร์ที่รวมพลังงานไว้ที่จุดเดียวสามารถเจาะทะลุทะลวงเปลือกนอกของสิ่งต่างๆเพื่อเข้าไปเห็นความจริงแท้ที่ซ่อนอยู่ภายในได้สมาธิจึงเป็นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเจริญปัญญาในขั้นสูงสุด 7. อุเบกขาสัมโพชฌงค์ความวางเฉยด้วยปัญญาเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิอย่างสมบูรณ์แล้วจนกระทั่งมาถึงองค์ธรรมสุดท้ายที่เป็นยอดสุดของโพชฌงค์คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์หรือความสงบเหนือความยินดียินร้ายอุเบกขาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความเฉยเมยแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวหรือความไม่ใส่ใจแต่หมายถึงการวางใจเป็นกลางอย่างสมดุลด้วยปัญญาเป็นสภาวะที่จิตมองเห็นโลกและชีวิตตามความเป็นจริงไม่เอ็นเอียงเข้าไปยินดีในสิ่งที่น่าปรารถนาหรืออิทธารมและไม่เอ็นเอียงเข้าไปยินร้ายในสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาหรืออนิถารมเมื่อได้รับคำชมก็ไม่ฟูเมื่อถูกตำหนิก็ไม่แฟบเมื่อมีความสุขก็รู้ทันว่าไม่เที่ยงเมื่อมีความทุกข์ก็เข้าใจว่าเป็นธรรมดาของโลกเห็นทุกสิ่งเป็นเพียงละครฉากหนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไปอุเบกขาจะเจริญขึ้นได้เมื่อมีสติและปัญญาเป็นเครื่องกำกับอยู่เสมอผู้ปฏิบัติจะฝึกใจให้มองดูสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งสุขและทุกข์ทั้งดีและชั่วโดยไม่เข้าไปแทรกแซงไม่ตัดสินและไม่ยึดถือว่าเป็นของเราเป็นการมองดูด้วยความเข้าใจในกฎไตรลักษณ์อย่างลึกซึ้งอุเบกขาคือธรรมะขั้นสูงสุดแห่งโพชฌงค์เปรียบเสมือนทัศนียภาพอันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาที่มองเห็นได้จากยอดเขาสูงสุดณจุดนั้นเราจะมองเห็นพายุฝนมองเห็นแสงแดด
มองเห็นหุบเขาและแม่น้ำทั้งหมดได้อย่างชัดเจน โดยที่ใจของเรานั้นสงบนิ่งและเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านั้น นี่คือสภาวะแห่งความสงบสุขที่แท้จริง เป็นอิสรภาพจากการถูกผูกมัดด้วยความชอบและความชัง สรุปภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่า โพชฌงค์ทั้ง7นั้นไม่ได้แยกจากกันโดยเด็ดขาด แต่ทำงานเกื้อกูลและสร้างสมดุลให้แก่กันและกัน เหมือนวงล้อแห่งธรรมที่หมุนไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยมีสติเป็นจุดเริ่มต้น ธรรมวิจยะช่วยให้ทิศทางถูกต้อง วิริยะเป็นพลังขับเคลื่อน ปีติเป็นกำลังใจระหว่างทาง ปัสสัทธิช่วยให้จิตสงบพร้อมสำหรับงานที่ละเอียดขึ้น สมาธิทำให้จิตมีพลังและตั้งมั่น และอุเบกขาคือผลลัพธ์แห่งความสมดุลและอิสรภาพ องค์ธรรมเหล่านี้ยังช่วยปรับสมดุลกันเอง เช่น เมื่อมีความเพียรมากเกินไปจนจิตฟุ้งซ่านก็ต้องน้อมจิตมาสู่ความสงบ เช่น ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา เพื่อปรับสมดุล ในทางกลับกัน หากจิตหดหู่ท้อแท้ก็ต้องปลุกเร้าด้วยธรรมวิจยะ วิริยะและปีติเพื่อให้จิตกลับมามีพลังอีกครั้ง การเจริญโพชฌงค์7อย่างสม่ำเสมอ คือการเดินทางเข้าภายในเพื่อค้นพบศักยภาพอันสูงสุดของความเป็นมนุษย์ ประโยชน์ที่ได้รับนั้นมีมหาศาลตั้งแต่การลดความเครียด ความวิตกกังวล ความโกรธ ไปจนถึงการพัฒนาสติปัญญาให้เฉียบคมและรอบคอบนำไปสู่การมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข ความสงบและความหมายอย่างแท้จริง นี่คือเส้นทางที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและมอบไว้เป็นมรดกแก่พวกเราทุกคน เส้นทางแห่งการบ่มเพาะองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ให้ค่อยๆผลิบานขึ้นในใจ ทีละน้อย ทีละน้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง ดอกไม้แห่งปัญญาและความหลุดพ้นนั้นจะเบ่งบานอย่างเต็มที่ส่งกลิ่นหอมแห่งความสงบสุขไปทั่วทั้งจิตวิญญาณของเราตลอดไป